กลับมาพบกับเมนูแสนสนุกใน Kids DIY ค่ะ วันนี้มีเมนูสนุกๆจากบราวนี่มาฝาก เราจะใช้บราวนี่และขนมต่างๆทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้กัน ไปดูค่ะว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้าง เริ่มที่นำบราวนี่นะคะมาบดให้ละเอียด พอเนื้อบราวนี่ละเอียดดีแล้วนะคะ ก็ใส่เนยละลายลงไปค่ะ คลุกให้ตัวบราวนี่กับเนยนะคะเข้ากันดีนะคะจนเนื้อบราวนี่ไม่ร่วน ทีนี้ก็ตักบราวนี่ใส่ภาชนะที่ใช้สำหรับทำกระถางได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปักใบสะระแหน่ตามลงไป ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตรูปหินอีกสักหน่อยค่ะ แค่นี้เราก็ได้ต้นไม้ที่รับประทานได้แล้วล่ะค่ะ ครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ